โอ้ยไปเอา80 ถุงแล้ว80 ถุงแล้วขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องของพ่อแม่น้องฟ้าใสเอาวันนี้น้องฟ้าใสมาดูวัวกำลังจะไล่วัวเข้าคอกไปปล่อยมันกินหญ้าสักแป๊บหนึ่งตึกจะไล่มันเข้าคอก เมื่อวานก็ได้สอบปุ๋ยไม่ได้สอบปุ๋ยนึง ดูวัว ไปมองเงินละเขาไปมองอะไรแล้วไม่ฟังอะไรวันนี้ไปกับเขา ไป จะ เงินได้เอาเจ้าแบกเจ้าไปบ่เอิญไปรักเอาน้ำใหม่ได้จากของแล้ว บอกว่าไปรับจ้างเนาะผู้รับเหมายังไง ไปดูวัวนะครับกินหญ้านี่อร่อยเลย ไปทั้งผู้ไปผู้ใดญาติ ไปเงินเจ้าหน่อยว่าไปเงินงานเขาไปจะไปเฮ็ดงานได้ยุ่งกับไปสั่งด้วยจ้าจ้ะถ้าที่เขาเคยเป็นว่ะเป็นทหารนี่แม่เป็นทหารน่ะเราไม่ได้มาบอกแล้วก็ว่าเด็กก็ว่าเด็กมันมาแล้วดูวัวแล้วดูวัวแล้ว อย่าให้หลาขายจะถูกตกคล้องน้ำตกคล้องเด้อ หลายเวลาได้ ดูวัวไหมลูกพี่เตอร์ก็มาดูด้วยไงไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันอะไรวัวเข้าคอกพอแล้วหยุดจะไปไหนอีกตกคลองน้ำมาลูกรถมาแล้วเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดรูปกระดิ่งให้น้องฟ้าใสด้วยนะครับดูสนุกโอ้ไปไม่ได้ลูกไปไม่ได้เอาละมาให้เป็นลูกสาวที่เนาะป้าแม่เขาใครเขาหามกายจะลูกสาวแปลว่าไม่ทำมาแล้วลูกเอาไปรถอาที่ได้เที่ยวดอกข้าไม่ได้เที่ยวนะถ้าเที่ยวดอกบ่ขายแค่60คนบ่ขายก็จะได้ส่งเอา